สวัสดีค่ะวิวจาก Channel Point View ค่ะสงสัยกันไหมว่าหลังจากที่เราเล่าเรื่องรามเกียรติ์อย่างละเอียดมาถึง8 ตอนแล้วทำไมฉากหลังวันนี้ถึงเปลี่ยนไปเปลี่ยนแนวเปลี่ยนสไตล์เลยเพราะว่าวันนี้นะคะเราได้รับการสนับสนุนจากสิ่งนี้เลยนี่กล่องรูปทศกัณฐ์น่ารักขนาดนี้สงสัยไหมมันคืออะไรมันคือ Munich Ramayana Moisturizing Mask นะคะซึ่งที่อยู่ในมือวิววันนี้นะคะคือกลิ่นเลมอนกลาสหรือกลิ่นตะไคร้หอมนั่นเองค่ะความพิเศษของการมาร์กหน้าคืออะไรคะความพิเศษของการมาร์กหน้าสำหรับใครที่เคยใช้มาร์กหน้ายี่ห้อใดๆก็ตามก็จะรู้ใช่ไหมว่ามันใช้เวลาประมาณ 15-20 นาทีซึ่งตัวเลขคุ้นๆไหมเท่ากับความยาวของวิดีโอของเราพอดีเลยดังนั้นเรามาดูกันดีกว่าเรื่องที่วิวจะเล่าวันนี้คือเรื่องการขึ้นครองราชย์ของทศกัณฐ์ใช่ไหมมันจะยาวเทียบเข้ากับระยะเวลาที่วิวใช้มาร์กหน้าหรือเปล่าแต่ถ้าสมมติว่ามาร์กหน้าไปด้วยแล้วเล่าไปด้วยมันก็จะคือ1มันจะไหลลง2คือมันจะเข้าปากดังนั้นอาจจะมาร์กเองไปด้วยไม่ได้หรือเปล่าขอใช้ตัวช่วยแล้วกันค่ะตัวช่วยเอามาหน่อยนั่นนะคะคือตัวช่วยของเราหลายคนสงสัยว่าเด็กผู้ชายคนนี้ที่โผล่มาบ่อยๆคือใครนี่คือน้องภูเขานะคะน้องชายของวิวเองค่ะเราจะทำการมาร์กหน้าให้น้องภูเขานะคะแล้วเราก็จะเล่านิทานกล่อมเขาไปเป็นเวลา15 นาทีระหว่างที่เขามาร์กหน้าค่ะเริ่มกันเลยดีกว่าความพิเศษของมาร์กอันนี้นะคะคือมันไม่ใช่แค่กล่องเป็นรูปยักษ์นะข้างในหน้ามันเป็นทศกัณฐ์จริงๆเลยคือถ้าแปะลงไปนี่แปลงโฉมเป็นคนน่ายักษ์เลยทีเดียวนะคะตอนนี้ภูเขาก็เป็นคนน่ายักษ์แบบที่เราบอกแล้วนะคะดังนั้นนะคะถ้าใครอยากรู้เรื่องการขึ้นครองราชย์ของทศกัณฐ์นะคะพร้อมแล้วก็ไปฟังกันเลยค่ะเรื่องราวของการขึ้นครองราชย์ของทศกัณฐ์ในรอบนี้นะคะก็เกี่ยวข้องกับตัวละคร2ตัวที่เราเคยพูดถึงไปเมื่อนานแสนนานมาแล้วนะคะไม่รู้ว่าจะจำกันได้หรือเปล่าตัวแรกเนี่ยเพิ่งพูดไปถึงเมื่อคราวที่แล้วแต่เป็นตัวไม่สำคัญก็คือพญากาลนาคพ่อของนางนาคที่มีความรู้สึกอยากมีผัวนั่นแหละค่ะต้นนั้นเลยส่วนอีกตัวละครนึงเนี่ยเราพูดไปถึงตั้งแต่ตอนกำเนิดกรุงลงกาเมื่อนานมาแล้วนะคะนั่นก็คือสหมลิวันจำสหมลิวันได้ไหมเป็นอสูรที่หนีลงมาอยู่ในเมืองบาดาลคือพวกนาคเนี่ยเขาอยู่กันเมืองบาดาลกันมานานแสนนานมาแล้วอยู่ดีๆมียักษ์ลงมาตั้งรกรากขยายสืบพันธุ์ลูกหลานเต็มไปหมดเนี่ยเหล่านาคก็จะรู้สึกว่าแบบเอ๊ะทำไมมารุกรานกันแบบนี้ไม่โอเคเลยฉันอยากได้พื้นที่ของฉันคืนนะคะดังนั้นวันหนึ่งพญากาลนาคก็เลยทนไม่ไหวแบบว่านี่จะหยามกันเกินไปแล้วแกมาอยู่ในพื้นที่ของฉันจะต้องออกไปรบไปไล่แกออกไปจากเมืองบาดาลดังนั้นนะคะพญากาลนาคก็เลยจัดทัพค่ะแล้วก็ไปบุกเมืองของสหมลิวันซะอย่างนั้นเมื่อไปบุกนะคะพญากาลนาคก็แบบตีทัพหน้าเจาะดานนู่นนี่นั่นวุ่นวายเข้าไปหมดนะคะเกือบจะไปถึงเมืองของสหมลิวันแล้วค่ะสหมลิวันเนี่ยสัมผัสได้ว่าแบบจริงๆฉันก็ไม่ใช่ยักษ์ที่เก่งฉันเป็นยักษ์ที่อ่อนคือถ้าฉันเป็นยักษ์ที่เก่งฉันคงไม่หนีมาอยู่บาดาลนะทำยังไงดีนะอสุรพักษ์เป็นญาติกันที่อยู่ที่เมืองลงกาก็ตายแล้วแต่อสุรพักษ์มีลูกนะมีลูกชื่อว่าทาวลัสเตียนซึ่งทาวลัสเตียนนี่เก่งมากเอางี้ดีกว่าส่งม้าเร็วส่งข้อความไปหาทาวลัสเตียนบอกว่าช่วยด้วยนี่จำข้าได้ไหมข้าเป็นญาติเป็นต้นตระกูลของเจ้าเป็นญาติกันข้าเนี่ยจะตายแล้วแย่มากพญานาคมาบุกรุกเมืองของข้าเห็นแก่ความเป็นยักษ์ด้วยกันช่วยมารบไล่นาคออกไปให้หน่อยแน่นอนว่าทาวลัสเตียนนะคะก็จะต้องเห็นแก่ความเป็นญาติแล้วก็จะรู้สึกว่าแบบนี่อะไรใครมารังแกญาติฉันอ่อนแอญาติฉันอุตส่าห์อยู่ในบาดาลเงียบๆอยู่ดีๆก็มาโดนรบไม่ได้ทุกคนจัดทัพว่าแล้วนะคะทาวลัสเตียนก็จัดทัพใหญ่มากเอาขนเหล่ายักษ์ในเมืองลงกาเนี่ยไปเต็มไปหมดเลยนะคะบุกลงไปที่เมืองบาดาลค่ะบุกลงไปถึงก็ไปรบกับพญากาลนาครบกันใหญ่โตรบพุ่งนู่นนี่นั่นคนนี้กระเจิงทับหน้ากระจายบุกไปมานะคะแน่นอนว่าเจอยักษ์ระดับเทพแบบยักษ์เมืองลงกาคือยักษ์กรุงลงกานี่เป็นยักษ์ที่ถูกซ้อมมาเพื่อการรบโดยเฉพาะนึกออกใช่ไหมเป็นเมืองที่แบบพระพรหมอุตสาห์สร้างขึ้นมาเพื่อให้แบบว่าแข็งแกร่งนู่นนี่นั่นดังนั้นไพร่พลยักษ์นี่ฝึกกันมาอย่างดีรับรองว่ารบยังไงก็ชนะเหล่าไพร่พลนาคนะคะก็กระจัดกระจายกันไปคนละทิศคนละทางตายไปบ้างนู่นนั่งนี่บ้างตายไปเกือบหมดพญากาลนาคค่ะโกรธมากโกรธทำยังไงดีไม่รู้จะทำยังไงนะคะก็เลยกลับร่างเป็นพญานาคเหมือนเดิมค่ะกะว่าเหมือนแบบเวลาเล่นเกมญี่ปุ่นนะเคยเห็นป่ะเวลาสู้กันเป็นตัวเล็กๆธรรมดาพอจะแพ้มันจะแบบปึ๊บขยายร่างกลายเป็นร่างใหญ่ร่างบอสว่างั้นเถอะพญากาลนาคค่ะก็เลยขยายร่างกลับเป็นร่างบอสของตัวเองเหมือนเดิมคือเป็นพญานาคตัวใหญ่มหึมาเลยแล้วที่สำคัญนะ
มีหัวถึง7หัวด้วยกันหรือว่าถ้าจะเรียกให้ถูกต้องเรียกว่า7เสียนด้วยกันนะคะว่าแล้วพญาการนาคซึ่งเป็นแบบนาคตัวใหญ่ก็แบบว่าเลื้อยฟาดหัวฟาดหางไปในกองทัพมากมายประกอบกับพญานาคนี่สามารถพ่นพิษได้ด้วยนะดังนั้นก็เลยเป็นร่างที่ค่อนข้างอันตรายมากเลยทีเดียวนะคะถามว่าพอเห็นแบบนี้แล้วท้าวลัสเตียนกลัวไหมคือถ้ากลัวก็ไม่ใช่กษัตริย์เมืองลงกาหรือเปล่าท้าวลัสเตียนนะคะก็เลยรู้สึกว่าชิลเบสิกกับอีแค่ฆ่างูตัวเดียวอุ้ยทำไมฉันจะทำไม่ได้นี่รู้ไหมฉันก็มีลูกศรวิเศษเหมือนกันนะลูกศรวิเศษของฉันเนี่ยเป็นพลังของพระนารายณ์ชื่อว่าศรวิษณุเวทอันนี้เป็นคำถามที่หลายคนถามมานะคะว่าพระวิษณุเป็นใครพระนารายณ์เป็นใครพระวิษณุคืออีกชื่อหนึ่งของพระนารายณ์นะส่วนพระศิวะนี่เป็นอีกชื่อหนึ่งของพระอิศวรนะคะเป็นองค์เดียวกันนะจ๊ะกลับเข้าเรื่องต่อท้าวลัสเตียนเนี่ยใช้ศรวิษณุเวทยิงออกไปถามว่าหลังจากที่เราเคยเล่าเรื่องดราม่าระดับเทพความสัมพันธ์ระหว่างครุฑกับนาคไปเนี่ยน่ากลัวอะไรที่สุดน่ากลัวครุฑใช่ไหมถ้าใครยังไม่รู้นะคะก็สามารถกดไปดูได้ตรงนี้เลยนะที่ตัวไอตรงนี้นะคะนาคเนี่ยกลัวครุฑใช่ไหมแล้วถามว่าครุฑเป็นพาหนะของใครครุฑเป็นพาหนะของพระนารายณ์ดังนั้นเมื่อท้าวลัสเตียนยกลูกศรขึ้นมาแล้วยิงออกไปปิ้วลูกศรนั้นเป็นลูกศรวิษณุเวทใช่ไหมลูกศรก็เลยกลายร่างเป็นพญาครุฑค่ะแล้วก็เป็นพญาครุฑตัวใหญ่มากบินมาพับบินมาถึงก็คว้าพญาการนาคขึ้นมาแล้วก็สะบัดไปสะบัดมาอยู่กลางอากาศพญาการนาคเนี่ยโดนศัตรูของตัวเองจับขนาดนั้นกลัวไหมกลัวแน่นอนกลัวแบบกลัวแพนิคจะเป็นจะตายคือณจุดนั้นลืมไปแล้วลืมความหยิ่งของตัวเองที่แบบแกเหล่ายักษ์แกมาแย่งที่อยู่ชั้นอะไรเงี้ยลืมไปหมดแล้วกลัวตายอย่างเดียวไม่สนใจแล้วว่าตัวเองอยู่ต่อหน้าใครก็ตามตะโกนลั่นสนามรบเลยขอชีวิตตัวเองแบบช่วยด้วยจ้ากลัวแล้วจ้าปล่อยฉันไปเถอะฉันยังไม่อยากตายปล่อยฉันไปนะได้โปรดวายคือจริงๆท้าวลัสเตียนเนี่ยก็ไม่ได้มีความแค้นอะไรกับพญาการนาคนึกออกไหมคนที่มีความแค้นจริงๆเนี่ยก็คือสหมริวันต่างหากดังนั้นนะคะท้าวลัสเตียนก็เลยเกิดสงสารขึ้นมาแบบมีจิตใจเมตตาประมาณว่าเอาพญาครุฑเอาพญาการนาคมาปล่อยตรงนี้แล้วกันนะพญาครุฑนะคะก็เลยหอบพญาการนาคมาค่ะแล้วก็มาถึงก็ปล่อยเมะอยู่ตรงนั้นแหละอยู่หน้าท้าวลัสเตียนนะคะซึ่งความเมตตาครั้งนี้ของท้าวลัสเตียนนะคะทำให้พญาการนาครู้สึกว่าแบบเฮ้ยปลื้มมากประทับใจสุดๆเลยอะคือแบบทำไมเป็นคนใจดีขนาดนี้จับได้แล้วปล่อยด้วยอะสาวไว้ชีวิตประทับใจทำยังไงดีไม่รู้จะทำอะไรนะคะพญาการนาคก็เลยนึกได้ว่าแบบจริงๆฉันก็มีลูกสาวอยู่ลูกสาวก็ยังไม่มีผัวถ้าเอาไปยกให้นะเมืองเราก็จะเกี่ยวดองกันเราก็จะเป็นญาติกันอุ๊ยพอดีเลยถวายลูกสาวดีกว่าว่าแล้วนะคะก็เลยบอกท้าวลัสเตียนบอกว่าขอบพระคุณนะครับที่อุตส่าห์ไว้ชีวิตข้าพเจ้าดังนั้นข้าพเจ้ามีลูกสาวอยู่ข้าพเจ้าขอถวายให้ท่านแล้วกันนะซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าเป็นลูกสาวตนเดียวกับตอนกำเนิดนางมณโฑหรือเปล่าไม่รู้พญาการนาคมีลูกสาวกี่ตนนะถ้าเป็นตนเดียวกันก็โชคดีไปนะจ๊ะเสร็จจากศึกครั้งนี้ค่ะต่างคนก็ต่างแยกย้ายกันไปคนละทิศคนละทางพญาการนาคก็กลับเมืองไปฝั่งท้าวลัสเตียนก็เข้าไปในเมืองบาดาลเล็กๆน้อยๆไปทักทายแบบเซฮายฉันมาช่วยทุกคนแล้วนะจ๊ะเป็นไงบ้างดีไหมดีหรือยังอยู่ยังมีความสุขนะโอเคเราเป็นญาติกันเยี่ยมโอเคจบอีเวนต์การเยี่ยมชมกันฉันกลับเมืองฉันแล้วนะจ๊ะว่าแล้วท้าวลัสเตียนก็กลับกรุงลงกาไปค่ะฝั่งพญาการนาคกลับไปที่เมืองตัวเองก็ไปถึงก็ไปเครียดปรึกษาเมียเลยบอกว่าเมียจ๋าคือไปลบมาแล้วแพ้แล้วทำไงดีคือแพ้แล้วแบบว่าจะโดนฆ่าไงไม่รู้จะทำยังไงดีก็เลยหลุดปากยกลูกสาวให้เขาไปตัดใจหน่อยนะไม่อยากขายลูกกินหรอกแต่ว่านี่ลูกแลกชีวิตเรามาเลยนะเมียก็บอกว่าแล้วไม่ดีตรงไหนถวายลูกให้ท้าวลัสเตียนคือท้าวลัสเตียนเนี่ยเป็นกษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่เป็นกษัตริย์ที่มีบารมีเยอะให้ลูกสาวเราไปอยู่เขาก็ดีแล้วนี่ยังไงสักวันหนึ่งลูกสาวเราก็ต้องแต่งงานแล้วมันจะไม่ดีตรงไหนที่ลูกสาวเราจะได้แต่งงานกับคนที่อุตส่าห์เป็นถึงกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่แห่งกรุงลงกาโอ้ยดีทุกอย่างสนับสนุนดังนั้นนะคะพญาการนาคก็เลยพาลูกสาวไปที่กรุงลงกาค่ะเพื่อไปถวายให้ท้าวลัสเตียนเมื่อไปถึงกรุงลงกานะคะท้าวลัสเตียนก็ต้อนรับเป็นอย่างดีค่ะแต่ก็บอกว่าสวัสดีขอบใจจ้าที่เอาลูกสาวมาถวายแต่เห็นไหมแก่แล้วแก่มากแล้วเนี่ยจะมาถวายฉันก็จริงๆฉันก็มีเมียเยอะแล้วนะจำผังตระกูลที่เคยวาดให้ได้ไหมคือแค่เนี้ยท้าวลัสเตียนก็มีเมียถึง5คนแล้วใช่ไหมคือการรับสนมรับกำนันอะไรเป็นนางเล็กๆในวังเนี่ยมันเป็นเรื่องปกติพวกในกรุงลงกานี่มีสนมกัน 84,000 นางเป็นเรื่องปกตินะแต่การรับ
เจ้าหญิงเมืองอื่นเข้ามาในเมืองมันต้องมาให้เป็นระดับพระมเหสีไงซึ่งตอนนี้มีถึง5แล้วมันเยอะไปแล้วนะคะดังนั้นทางรัสเซียนก็เลยบอกว่าเอางี้เรามีเยอะแล้วเราขอยกให้ลูกชายเราแล้วกลายเป็นลูกชายหัวแก้วหัวแหวนเลยชื่อว่าทศกัณฐ์ดังนั้นนะคะลูกสาวของพญาการนาคที่ชื่อว่านางอัคคีก็เลยเป็นเมียคนแรกของทศกัณฐ์ค่ะไม่นับสนมกำนันนะจ๊ะเมียแบบเมียเลเวลมเหสีอะหลังจากเหตุการณ์จับทศกัณฐ์แต่งงานกับนางอัคคีเรียบร้อยจบไปนะคะชาวรัสเซียนก็รู้สึกว่าจริงๆฉันก็แก่แล้วล่ะน่าจะใกล้ตายแล้วนะเริ่มจะสัมผัสได้ถึงสังขารตัวเองทำไมแก่ใกล้ตายชี้ตัวเองไม่ใช่เดี๋ยวเอาใหม่ท่าผิดชาวรัสเซียนะคะก็รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยแก่ใกล้ตายแล้วเริ่มรู้สึกถึงสังขารตัวเองไม่โอเคเลยเอางี้ละกันเพื่อให้ฉันหมดห่วงฉันต้องแบ่งสมบัติตัวเองก่อนก็เหมือนเขียนพินัยกรรมว่างั้นเถอะฉันจะจัดการสมบัติชั้นดังต่อไปนี้แบ่งสมบัติตามลูกๆของเมียแต่ละสายละกันเมียสายแรกนะคะก็คือนางรัชดาเนี่ยมีลูกทั้งหมด7คนใช่ไหมคะคนโตคือทศกัณฐ์ทศกัณฐ์ในฐานะลูกที่พ่อรักที่สุดเก่งที่สุดเจ้าเนี่ยครองกรุงลงกาไปปกครองดูแลอย่างดีนะแล้วก็ให้นางอัคคีเมียของเจ้าเนี่ยเป็นมเหสีเป็นใหญ่ที่สุดในเมืองแห่งนี้ส่วนน้องๆเนี่ยนะพิเภกกับกุมภกันให้อยู่กับพี่ส่วนน้องคนสุดท้องสุดเลยเนี่ยสัมมนักขาพ่อบอกว่าก็อยู่กับพี่ไปด้วยแล้วกันเราเป็นผู้หญิงนะแล้วก็หาผัวให้คนหนึ่งชื่อว่าชิวหาค่ะให้แต่งงานอยู่ด้วยกันในกรุงลงกานั่นแหละส่วนลูกอีก3คนที่เหลือนะคะได้แก่ขอนทูตตรีเสียนให้ขอนไปปกครองเมืองโรมคันให้ทูตไปปกครองเมืองชนบทใช่ค่ะเมืองมันชื่อชนบทนะจ๊ะไม่ได้หมายถึงว่าให้ไปอยู่ชายป่าอะไรอย่างนี้นะและคนที่3ตรีเสียนนะคะให้ไปอยู่ที่เมืองมัชชวารีค่ะถัดจากลูกๆของนางรัชดาเนี่ยนะก็ไล่ไปที่เมียคนแรกคือนางศรีสุนันทาลูกของนางศรีสุนันทานะคะคือกุเปรันเนี่ยให้ไปอยู่ที่เมืองกาลจักรแล้วก็แถมบุษบกให้ไปด้วยบุษบกวิเศษที่ได้รับมาเป็นของขวัญใครขึ้นไปนั่งแล้วจะสามารถเหาะไปไหนก็ได้เหมือนประตูทุกคนทุกแห่งเลยยกเว้นแม่ไม้ที่ผัวตายกุเปรันพ่อให้สิ่งนี้กับเจ้าแล้วไปอยู่ที่เมืองกาลจักรนะคนถัดไปนะคะคือลูกของนางจิตมาลีนี่ก็มีลูกชื่อว่าทัพพนาสูรนี่ก็ให้ไปอยู่ที่เมืองจักรวาลนะคะถัดไปเป็นลูกของนางสุวรรณมาลัยเนี่ยมีลูกชื่อว่าอัศธาดาซึ่งอัศธาดาเนี่ยก็ให้ไปอยู่ที่เมืองวัฒกันค่ะคนสุดท้ายเป็นลูกของนางวรประภาชื่อว่ามารันนี่ให้ไปอยู่ที่เมืองชื่อว่าโสรสนะหลังจากสั่งเสียไปไม่นานนะคะชาวรัสเซียนก็แก่ตายจากไปค่ะทิ้งให้ทุกคนปกครองเมืองอย่างมีความสุขโดยเฉพาะทศกัณฐ์เนี่ยปกครองกรุงลงกาแบบชิลมากแบบว่าโอ๊ยฉันก็ปกครองไปเรื่อยๆไม่มีใครมารังแกไม่มีใครกล้ามาวุ่นวายอะไรกับเมืองลงกาทั้งสิ้นเลยนะคะที่สำคัญทศกัณฐ์นี่เก่งถึงขั้นว่ามีคนรับใช้พิเศษคือสามารถไปเรียกเทวดาในสวรรค์มาใช้งานได้เลยนะเพราะว่าแบบทุกคนกลัวแบบว่าเทวดาช่วยงานตรงนี้หน่อยสิเทวดาช่วยงานตรงนั้นหน่อยสินะคะคือทุกคนเนี่ยกลัวทศกัณฐ์ไปหมดเลยแถมทศกัณฐ์เนี่ยอยู่ก็ไม่อยู่เปล่านะก็ชิลมีเพื่อนเยอะแยะมากมายนะคะทศกัณฐ์นี่มีเพื่อนรักอยู่ถึง7คนด้วยกันก็ไปมาหาสู่กันเป็นประจำได้แก่อัชกันภัยจิตราสัทธาศูนย์มูลพลัมฉัตรวัตรสัตตลุงแล้วก็มหาบาลค่ะเหล่านี้ก็คือเพื่อนรักของทศกัณฐ์นะคะซึ่งทั้งหมดนี้ก็ตอบโจทย์ของคลิปนี้แล้วใช่ไหมคะทศกัณฐ์ได้ขึ้นของราชย์เรียบร้อยประกอบกับเวลาน่าจะได้พอสมควรแล้วการมาร์กหน้าไม่ควรจะมาร์กเกิน 10-20 นาทีเนาะขอยกเรื่องต่อจากนี้ไปต่อที่คลิปหน้าแล้วกันค่ะทีนี้เรามาดูหน้าภูเขาหลังจากมาร์กหน้ากันเสร็จดีกว่าหลังจากมาร์กหน้ามาเป็นเวลา15 นาทีนะให้ภาพมันตอบคำถามแล้วกันนะว่าเป็นยังไงสำหรับใครที่สนใจมาร์กหน้าที่เมื่อกี้ภูเขาใช้นะคะมันคือนิวนิครามายนะเลมอนกลาสมอยเจอไรซิ่งมาสก์ที่เขาบอกว่าเป็นแผ่นมาสก์หน้ากลิ่นตะไคร้หอมผลิตจากเยื่อเซลลูโลสคุณภาพสูงที่จะกระชับรูปหน้าของคุณและมีความนุ่มนวลประดุจใยไหมพร้อมด้วยเอเซนส์สูตรพิเศษที่อุดมไปด้วยสารสกัดจากพืชที่มีคุณประโยชน์ต่อผิวอย่างทรีชาเขียวและใบโบกเพื่อมอบผิวที่ชุ่มชื้นและมีชีวิตชีวาพร้อมกลิ่นตะไคร้หอมที่มอบความผ่อนคลายขณะมาสก์นะจ๊ะอันนี้นะคะที่เมื่อกี้ใช้มันไม่ได้มีสีเดียวนะรู้เปล่าอันเนี้ยทศกัณฐ์ใช่ไหมมันมีอีก3ตัวด้วยกันนะคะได้แก่อันนี้หนุมานนี่จะเป็นสูตรมิกซ์เบอร์รี่แล้วก็มีนี่ด้วยสุครีมนี่จะเป็นสารสกัดผลึกทับทิมแล้วก็กลิ่นสุดท้ายเป็นกลิ่นของตัวนี้เลยมายราบนี่เป็นกลิ่นดอกกล้วยไม้สีม่วงสวยนะคะแล้วนี่นะคะใครสนใจสามารถไปหาซื้อได้ตามร้านทั่วไปเนาะแล้วก็มีซื้อได้ทางเว็บไซต์ด้วยเดี๋ยววิวลงลิงก์ไว้ให้ด้านล่างค่ะถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้วิวนะคะแล้วก็กดแชร์เพื่อชวนเพื่อนๆมาดูด้วยกันค่ะไม่อยากพลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆนะคะอย่าลืมกดปุ่ม Subscribe อยู่ให้เป็น Subscribe เสร็จแล้วต้องทำยังไงกดปุ่มกระดิ่งแล้วกระดิ่งมีประโยชน์อะไรให้คนเห็นคลิปคนแรกไงใช่
ถ้าเกิดกดกระดิ่งไว้ทุกครั้งที่คลิปใหม่อัพมันจะแจ้งเตือนก่อนเลย ใครมีความเห็นอะไรยังไงนะคะ คอมเมนต์บอกด้านล่างเลยค่ะ แล้วเจอกันทุกวันพุธเนาะสำหรับคลิปรามเกียรติ์ค่ะ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้านะคะ บ๊ายบาย บาย สวัสดีค่ะ ครับ ดีมากมีมารยาททำไมหน้ามันเป็นหน้ายักษ์แต่พอเธอใส่แล้วมันเหมือนแบบไอเนี้ยเคยเห็นปะระบำเปลี่ยนหน้ากากจีนอะ มีสิเนาะ หลับตาสิหลับตา นี่ดูหน้าเป็นยักษ์ขึ้นมาเยอะเลย